กิจกรรมตลอดเดือนพฤษภาคมปี 2026 จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง พร้อมสปอยเรนเจอร์ใหม่ล่าสุดจากทางการที่กำลังจะเข้ามาในเกมเร็วๆนี้ สวัสดีครับมาพบกับผมแมคคอนอชแนลกันอีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับในที่สุดก็มาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของโคราโบเดสแอคเคาท์สุดเงียบเหงาที่หลายคนอาจจะรอคอยกันอยู่เพราะว่ามันกำลังเตรียมตัวเข้าสู่เดือนถัดไปพฤษภาคมปี 2026 ที่จะมีกิจกรรมหรืออะไรใหม่ๆเข้ามาภายในเกมกันนั่นเองเนาะวันนี้เราก็เลยจะมาทำการอัปเดตกันว่าเดือนหน้ามีอะไรพิเศษกันบ้างหลายคนจะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันได้ถูกนั่นเองนะครับผมเริ่มกันจากอย่างที่1ก่อนเลยครับผมนั่นก็คือสิ่งที่เริ่มไปเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาครับสำหรับกิจกรรมบิงโกนี้นั่นเองเนาะเราสามารถเล่นได้จนถึงช่วงกลางเดือนหน้ากันเลยทีเดียวนะครับผมและต่อจากกลางเดือนหน้าเป็นต้นไปก็จะมีกิจกรรมกลางอันใหม่เข้ามาเสียบแทนที่นั่นเองเนาะในเดือนหน้าก็เป็นตาของกระดานหมุนกันนั่นเองนะครับผมที่เคยมาไปหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วเองเนาะก็จะวนกลับมาใหม่อีก1ครั้งนั่นเองนะครับถือได้ว่าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ตัวเกมคิดขึ้นมาเพื่อให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยล็อกอินเข้ามาทุกๆวันและเล่นเกมกันนั่นเองนะครับผมแลกกับการที่รับของรางวัลกันไปแบบมากมายแบบฟรีๆกันนั่นเองนะครับลำดับถัดมาอันดับที่2ครับผมจะเป็นอะไรไปไม่ได้เมื่อเข้าเดือนใหม่เราก็ต้องนึกถึงตารางล็อกอินประจำเดือนถูกต้องไหมครับผมนะเดือนนี้ผมยังล็อกอินไม่ครบเลยนะครับผมและเดือนหน้าก็กำลังจะเข้ามาแล้วครับสำหรับตารางล็อกอินอันใหม่ล่าสุดนั่นเองเนาะก็คงจะหน้าตาคล้ายๆแบบนี้แหละครับคงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเป็นพิเศษหรือว่ามีกบ9ดาวแจกเป็นพิเศษนั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกจากตารางนี้ยังมีตารางล็อกอินพิเศษเข้ามาเพิ่มเติมด้วยทั้งช่วงต้นเดือนและช่วงท้ายเดือนนั่นเองนะครับซึ่งของรางวัลหลักๆก็คือพวกเหรียญกบแดงตั๋วกาชาขนรุ้งหรือแม้กระทั่งกบดำกบม่วงก็ตามแต่นั่นเองนะครับถัดมาเป็นสิ่งที่ตัวเกมได้ประกาศเอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าจะมีการอัปเดตศูนย์ฝึกซ้อมนั่นเองนะครับผมไหนดูซิเขาเขียนไว้อย่างไรกันบ้างในการอัปเดตครั้งนี้จะเปิดตัวระบบใหม่ซึ่งสามารถส่งเรนเจอร์ออกไปสำรวจพื้นที่ต่างๆและรับของรางวัลกันได้นั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่เล่นเกมอื่นอยู่แล้วอาจจะสำหรับโหมดใหม่อันนี้นะครับผมนั่นคือโหมดส่งบอลลูนออกไปสำรวจด้วยระยะเวลา12ชั่วโมงเหมือนกับเกมคุกกี้รันคิงดอมนั่นเองครับพอครบเวลาเราก็สามารถเข้ามารับของรางวัลแล้วก็ส่งบอลลูนออกไปสำรวจกันใหม่ได้นั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเพราะว่าโหมดนี้เนี่ยเป็นโหมดที่ค่อนข้างเก่ามากแล้วนะครับควรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้แล้วนั่นเองครับและในที่สุดก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะครับผมสำหรับการอัปเดตให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยทุกเกมแจ้งว่าจะระงับการใช้ศูนย์ฝึกซ้อมแบบฉบับดั้งเดิมเนี่ยตั้งแต่วันที่27ตอน10โมงเช้าเป็นต้นไปหรือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปแล้วนั่นเองเนาะแล้วก็จะทำการอัปเดตศูนย์ฝึกซ้อมนี้หลังซ่อมบำรุงฐานทัพวันที่30เมษายนเป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็หลังเปิดเซิร์ฟเรามาดูกันใหม่ว่าศูนย์ฝึกซ้อมจะเป็นอย่างที่เราคิด 100% หรือเปล่ากันนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าศูนย์ฝึกซ้อมคืออะไรเพราะว่าไม่เคยเข้าไปดูเลยหรือว่ามองผ่านมันมาเนิ่นนานนะครับผมก็คือตรงจุดนี้นั่นเองครับในห้องทดลองลับนะครับอันที่3สามารถที่จะนำเรนเจอร์ใส่ลงไปนะครับผมตามที่ตัวเองต้องการได้เลยเนาะสำหรับจำนวนอาจจะครบ5หรือไม่ครบ5ก็ได้หลังจากนั้นพอเรากดฝึกซ้อมมันนะครับเลเวลที่ออกมาหลังจากที่เวลาผ่านไปเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปหาเรนเจอร์อื่นมายัดใส่หรือผสมมันเข้าไปเลยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นศูนย์เพิ่ม EXP Ranger แล้วกันแต่เวลาที่เสียไปมันไม่ค่อยคุ้มค่ากับ EXP ที่ได้มานั่นเองนะครับผมถ้าจะให้ดีเนี่ยมันควรจะเป็นเพิ่มจนเวลเต็มเลยครับโดยใช้เวลาเท่าเทียมกันหรือว่าอาจจะไม่เท่ากันตามดาวนั่นเองนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นไงถึงจะฝึกไปเลเวลก็เพิ่มขึ้นนิดเดียวนะครับมันก็เลยต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเดือนหน้านี้เองครับและของรางวัลที่ได้จากการอัปเดตคงจะไม่กระจ้อยร่อยแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นั่นเองครับคงจะมีอะไรดีๆกว่าที่เป็นอยู่นั่นเองยิ่งไปกว่านั้นจากไลฟ์ทางการเมื่อวานนี้ที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมได้มีการสปอยเรนเจอร์ใหม่เดือนพฤษภาคมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าเป็นทีมรถแข่งนั่นเองนะครับผมหรือนักแข่งหรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับรถแข่งกันนะครับก็จะมีเปิดตัวเรนเจอร์ใหม่ทั้งหมด3ตัวด้วยกันเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เลยครับผมตัวแรกเป็นเจมใช่ไหมลำดับต่อมาเป็นคราร์กที่เราไม่ได้เห็นกันนานตั้งแต่5ดาวนะครับผมและปิดท้ายด้วยเจ้ามูนนั่นเองนะครับผมมีทั้งหมด3ตัวละครใหม่
ม่ด้วยกันนั่นเองนะครับผมส่วนตัวไหนเป็นแสงหรือเป็นมืดใหม่นั้นเราไม่สามารถรู้ได้เพราะตัวเกมยังไม่ได้บอกเนาะส่วนอีก2ตัวที่เหลือนั้นก็จะเป็นเรนเจอร์ธาตุไฟตามปกติของเรนเจอร์เดือนพฤษภาคมเลยนั่นเองนะครับผมแต่ที่เราสามารถคาดการได้คือไม่เจมก็ครั้งนี่แหละจะเป็นเรนเจอร์แสงมืดใหม่ในเดือนหน้านั่นเองครับเพราะว่ามันถูกนำเสนอเป็นตัวแรกหรือตัวที่2ของทีเซอร์นี้นั่นเองนะครับผมสำหรับหลายคนที่สงสัยว่าทำไมต้องเป็นตัวแรกหรือตัวที่2ถึงจะเป็นแสงมืดไม่ใช่ตัวสุดท้ายถูกต้องไหมครับผมก็ดูจากปีที่แล้วก็ได้นะครับที่มีทีมเมดคาเฟ่มาเดือนพฤษภาคมเหมือนกันนี้นะครับผมตัวแรกที่นำเสนอว่าเป็นพี่หน่วงลุงเคสเอ็มของเรานะครับแล้วค่อยตามมาด้วยโคนิเมทที่เป็นธาตุมืดถูกต้องไหมครับผมปีนี้ก็อาจจะเหมือนกับปีที่แล้วก็ได้หรือเหมือนกับในรอบอื่นๆที่ตัวแรกอาจจะเป็นแสงมืดก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนั่นเองแล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าเรนเจอร์ตัวไหนจะเป็นเรนเจอร์แสงมืดใหม่แล้วก็เป็นแสงหรือเป็นมืดกันแน่คอมเมนต์ไว้บอกกันได้นั่นเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นสกิลในการเปิดเซิร์ฟไปพร้อมกันนั่นเองและนอกจากเรนเจอร์ใหม่เนี่ยสำหรับทางด้านของเกียร์อาจจะผิดหวังสำหรับหลายคนที่มาเล่นใหม่หรือว่าเพิ่งกลับมาเล่นแล้วก็ไม่รู้แผนของตัวเกมนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นเกียร์กบที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยที่ไม่จำเป็นต้องเปิดตามล่าหาในเดือนหน้าถือว่าเป็นเดือนพักผ่อนสำหรับเกียร์ละกันเนาะแต่ตัวเกมก็คงไม่ให้เราพักผ่อนง่ายๆนะครับเพราะว่านอกจากเกียร์กบแล้วเนี่ยเขาจะเอาเกียร์พิเศษมาขายกันนั่นเองครับผม1 ปีมี1 ครั้งเท่านั้นครับสำหรับเกียร์ดาบราชาจระเข้นั่นเองครับที่มาคู่กับดอกไม้ประดับของสาวงามนะครับโดยในปีที่แล้วเองเนี่ยช่วงต้นเดือนนะครับผมสัปดาห์แรกจะขายเป็นเกียร์ดาบราชาจระเข้โน้นแล้วก็ตู้หายไปนะครับพอสัปดาห์ที่2ปุ๊บก็จะขายเป็นดอกไม้สาวงามนั่นเองนะครับผมในสัปดาห์ที่2และหลายคนก็คิดว่าหมด2 สัปดาห์แล้วก็คงจะหายไปเรียบร้อยแล้วแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับพอสัปดาห์ที่3ดาบราชาจระเข้วนกลับมาอีก1 รอบนะครับผมแล้วก็สัปดาห์ที่4ปิดท้ายด้วยดอกไม้แห่งสาวงามอีก1 ครั้งนั่นเองครับเท่ากับว่าแบ่งออกเป็นตู้ละ2 รอบนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วในปีนี้ก็อาจจะมีเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แค่2 อย่างนี้ก็ได้เนาะอาจจะมีเกียร์อะไรอื่นๆเพิ่มเติมเหมือนกันในเดือนครบรอบ12 ปีที่ผ่านมาก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองต้องรอลุ้นติดตามหน้างานเพิ่มเติมกันอีก1 ทีครับอย่างไรก็ตามหลายคนอาจจะคิดว่าพอมีตู้พิเศษแล้วกล่องการันตีก็ต้องมีเกียร์พิเศษแบบนี้ใส่ลงไปด้วยให้เราเลือกกันใช่ไหมครับผมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมกล่องการันตีเกียร์ยังมีแค่เกียร์กบเท่านั้นนะครับการที่จะเปิดได้เกียร์ดาบราชาจระเข้หรือเกียร์พิเศษอื่นๆนั้นต้องเปิดได้จากหน้าตู้กาชาเท่านั้นนะครับผมฉะนั้นใครคิดจะเปิดกาชาเตรียมรูบี้ให้พร้อมนะครับผมไปลุ้นจากการันตีไม่ได้นั่นเองนะครับและนอกจากเกียร์พิเศษแล้วเนี่ยมันยังมีตู้เรนเจอร์พิเศษเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับผมเพราะว่าขายแค่แสงมืดใหม่มันอาจจะไม่พอกินสำหรับเดือนปกติแบบนี้นะครับตัวเกมก็เลยหาเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรานะครับผมเอาเรนเจอร์ตัวบินเก่ารวมทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงมืดหรือตัวปกติเนี่ยมาขายแก่พวกเรากันเองที่ทุกทีเนี่ยมาเฉพาะในช่วงคริสต์มาสถูกต้องไหมของอันนี้เป็นรอบพิเศษแห่งปีเลยก็ว่าได้ปีแล้วมาครั้งแรกนะครับผมมีโคนี่บินดุมีตัวของภูบินดุแน่นอนถ้ากลับมาขายนั่นเองนะครับผมใครที่รอคอยอาจจะอยากปลดพรสวรรค์หรือยังไม่มีตัวต้นเลยเนี่ยก็รอเปิดกาชากันได้นั่นเองถ้าหากจำไม่ผิดนะครับตู้นี้จะเริ่มมาในช่วงสัปดาห์ที่2ของเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับผมแต่เผลอๆเดือนหน้าอาจจะมาตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์แรกเลยก็เป็นไปได้เนาะต้องรอคอยติดตามกันอีก1 ครั้งนั่นเองนะครับและความพิเศษของเดือนพฤษภาคมยังไม่จบลงเพียงเท่านี้สำหรับคนที่พอมีงบประมาณในการเติมเกมนั่นเองนะครับผมสำหรับแพ็กเกจเลือกเกียร์อันสุดแสนพิเศษที่ปี1มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับสำหรับแพ็กเลือกเกียร์คริสต์มาสนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นธนูหรือว่ากำไลคริสต์มาส7 ดาวสามารถเลือกมาจากในแพ็กได้เลยนั่นเองครับผมคุณสามารถเป็นเจ้าของได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปนั่งลุ้นสุ่มกาชาเลยแม้แต่นิดเดียวนั่นเองซึ่งถ้าหากผ่านเดือน5นี้ไปแล้วเนี่ยเจอกันอีกทีสำหรับแพ็กเลือกคริสต์มาสคือปีหน้าเลยนั่นเองนะครับผมไม่มีอีกแล้วในปีนี้นะครับผมฉะนั้นตัดสินใจกันให้ดีว่าจะเติมหรือไม่เติมกันนั่นเองนะครับผมหรือบางคนอยากจะไปสุ่มดวงก่อนลองดูกันได้ครับสำหรับแพ็กสุ่มเกียร์นะครับผมก็จะเอาเกียร์ต่างๆที่ไม่ใช่เกียร์คริสต์มาสมาผสมรวมกันอยู่ในแพ็กสุ่มเกียร์นี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกียร์ปีใหม่7 ดาวนะครับหรือว่าเกียร์จันทรา7 ดาวหรือว่าเกียร์ฤดูร้อน7 ดาวกันนั่นเองนะครับผมและแน่นอนครับว่าเมื่อมีแพ็กเกียร์มาถึง2 แพ็กแบบนี้แพ็กเรนเจอร์ก็ต้องมีไม้สุ่มเหมือนกันครับผมตามปกติที่ควรจะต้องเป็นเนาะสำหรับสุ่มแสงมืดตัวเก่านั่นเองครับว่าจะมีตัวอะไรบ้างเนาะเป็นแสง2 ตัวแล้วก็เป็นมืด2 ตัวเนาะในปีแล้วก็ตามที่เห็นในรูปนี้เลยเองในปีนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรเหมือนกันต้องไปลุ้นเอาอัปเดตใหม่อีก1 ครั้งกันนั่นเองนะครับโดยสำหรับผู้เล่นที่ไม่ชอบเรนเจอร์แสง2 ตัวหรือมืด2 ตัวในแพ็กเหล่านี้ก็ไม่ต้องเป็นกังวลกัน
ไปครับยังมีมาให้เราเปิดกาชาอีกในช่วงปลายเดือนนั่นเองนะครับผมสำหรับแสงมืดเก่ากลับมาขายครับมันตรงรอบของมันแล้วนั่นเองนะครับผมในสัปดาห์ที่3ของเดือนหน้านะครับก็จะมีทางด้านของตู้เรนเจอร์ท่าแสงมา2ตัวด้วยกันเนาะในปีแล้วครับผมถูกรับเลือกมาเป็นบราวน์มายากลคู่กับแซลลี่ไอดอลครับผมก็อาจจะมองข้างไปแต่ปีนี้อาจจะมีอะไรพิเศษกว่าที่เราคิดก็ได้นั่นเองครับผมอาจจะเป็นรอนแสงหรือว่าบราวน์โสมวนกลับมาขายอีก1ครั้งให้เราเปิดกาชาเพื่อมายกระดับทีมและติดเมตาตามตำนานไปก็ได้กันนั่นเองนะครับผมและตามมาด้วยสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสัปดาห์ที่4ครับก็จะเป็นเรนเจอร์ตู้มืดนั่นเองนะครับผมมาอีก2ตัวด้วยกันปีแล้วขายเป็นบอสมืดนอกกฎหมายขายแล้วขายอีกนะครับผมจับคู่กับตัวของเซลลี่นาฬิกาปู่นั่นเองนะครับและปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับว่าอาจจะเป็นมูลกับป่าวนกลับมาอีก1ครั้งก็ได้หรือจะเป็นบอสมืดวนมาขายซ้ำอีกครั้งก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมก็รอลุ้นกันหน้างานอีก1ทีนะครับว่าจะเป็นสิ่งที่พวกเราถูกใจกันหรือเปล่านั่นเองนะทั้งหมดนี้ก็เป็นแผนคร่าวๆของกิจกรรมในเดือนพฤษภาคมเดือนหน้านี้นั่นเองนะครับผมแต่อาจจะไม่เป๊ะตามนี้ 100% นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ได้นั่นเองเนาะอยู่ดีอาจจะไม่มีตู้ตัวบินแล้วก็ได้เขาอาจจะยกไปเดือนกรกฎาคมแล้วก็เอาข้อมูลของเดือนกรกฎาคมโยกมาเดือนพฤษภาคมก่อนก็ได้นั่นเองเนาะอาจจะเปลี่ยนจากตู้ตัวบินเป็นตู้โคตรบาวโคตรมูลโคตรโคนี่โคตรแซลลี่อะไรมาก่อนก็ได้เองหรือจะเป็นตู้ตัวบินคู่กับตู้พิเศษเรนเจอร์ตัวอื่นอีก1ตู้ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมก็รอคอยการติดตามกันอีก1ทีละกันเนาะอย่างไรก็ตามรายละเอียดยิบย่อยในเชิงลึกเนี่ยที่จะมีการอัปเดตเดือนหน้าเราก็มีแอบไปสอบถาม GM เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นและมันจะมีหรือเปล่านั่นเองเนาะสำหรับคำถามยอดฮิตข้อแรกก็คือบอสมืดนอกกฎหมายตัวนี้ที่หลุดจากเมตาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันจะได้รับการปลดพรสวรรค์และกลับคัมแบ็กเข้ามาในเมตาหรือเปล่านั่นเองนะครับผมคำถามนี้ GM บอกไว้เลยนะครับว่ายังไม่มีข้อมูลกับบอสมืดนอกกฎหมายจะได้ถูกปลดพรสวรรค์ให้ในเดือนหน้านั่นเองนะครับแต่อาจจะมีเซอร์ไพรส์จากฝั่งญี่ปุ่นโดยตรงมาเลยก็ได้นะครับที่จะปลดพรในเดือนหน้าก็เป็นไปได้อยู่เนาะแต่ว่าโอกาสค่อนข้างน้อยครับตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเลยนะครับผมแปลว่าเราอาจจะยังไม่ต้องคาดหวังกับมันมากจนเกินไปนะว่าจะได้ปลดพรเดือนหน้าถ้าเห็นเราก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ละกันเนาะถ้ายังไม่เห็นก็รออีก2เดือนถัดไปละกันนะแต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าแม้มันจะได้รับการปลดพรแล้วเนี่ยก็อย่าคาดหวังมากว่าจะได้วนกลับมาอยู่ในเมตาแบบสมบูรณ์ 100% นะครับผมเพราะว่าการใช้งานของมันมีปัญหาที่ตัวมันเองครับไม่เกี่ยวกับการที่มันมีพรหรือไม่มีพรสวรรค์นั่นเองนะครับและถัดมาผมสำหรับคำถามที่2ที่ว่ากบพรสวรรค์เนี่ยจะมีการแจกให้เพิ่มเติมในปีนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมหรือแม้กระทั่งเป็นเศษก็ยังดีใช่ไหมครับผมก็คำตอบก็คือยังไม่มีนะเพราะว่าระบบพรสวรรค์เพิ่งอัปเดตมาในช่วงปีที่แล้วเท่านั้นเองเนาะมันยังถือว่าใหม่อยู่ครับการแจกจึงยังเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันนี้นั่นเองต้องให้ระยะเวลาผ่านไปมากกว่านี้อีกสักหน่อยละกันเนาะอาจจะมีการแจกเป็นทางด้านของเศษชิ้นส่วนพรสวรรค์ให้เราเก็บได้เร็วมากยิ่งขึ้นเนาะแต่สำหรับใครที่อยากจะสะสมเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมสามารถจัดพาร์ทเรนเจอร์แบบนี้ได้เนาะก็จะมีเพิ่มเติมจากส่วนฟรีอีก1ชิ้นแล้วก็ตรงนี้อีก1ชิ้นนั่นเองครับรวมเป็นทั้งหมด3ชิ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ปัญหาใหญ่อันถัดมานะครับผมที่หลายคนบ่นกันเข้ามามากมายเลยว่าพี่เวลาเข้าเกมเนี่ยหน้าโหลดแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันโหลดใหม่อย่างกับโหลดเกมใหม่เลยก็ว่าได้ทุกครั้งเลยนะครับผมปัญหามันเกิดจากบั๊กของตัวเกมหรือว่าเกมจงใจให้มันเป็นแบบนี้ตลอดไปนั่นเองเนาะเวลาเข้าแล้วรู้สึกเสียเวลามากๆเลยครับ GM ก็ตอบไว้ว่ามันเป็นบั๊กในแพทก่อนๆนะครับผมซึ่งกำลังแก้ไขให้เร็วที่สุดอยู่นั่นเองครับพวกเราก็รอคอยกันนิดนึงละกันเนาะเหมือนกับเจ้าอาเนี่ยที่เกิดบั๊กก่อนหน้านี้ครับก็ต้องอดทนกันหน่อยครับใช้เวลาในการแก้นิดนึงกันนั่นเองนะครับสุดท้ายครับผมเรื่องที่หลายคนเนี่ยแจ้งเข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมากันเลยนะครับสำหรับการเพิ่มคลังเรนเจอร์หรือคลังเกียร์ให้มากกว่า700ชิ้นนะครับผมเพราะมันเต็มบ่อยซะเหลือเกินหลายคนก็อาจจะรำคาญนะครับผมตรงจุดนี้ก็บอกไว้เลยว่ายังไม่มีแผนในเร็วๆนี้นะครับผมก็รอกันต่อไปแล้วกันในช่วงสิ้นปีอาจจะมีเซอร์ไพรส์อัปเดตก็ได้นั่นเองครับแต่ช่วงเร็วๆนี้ยังไม่มีนั่นเองนะครับผมและมาปิดท้ายที่คำถามยอดฮิตที่ว่าตัวเกมจะมีการอัปเดตเข้าสู่เดือนพฤษภาคมและโบกมือลาเดทแอคเคาท์โคลาโบนี้เมื่อไหร่กันนั่นเองนะครับผมเขาเขียนไว้เรียบร้อยแล้วครับว่าวันที่30วันพฤหัสนี้ตอน10 โมงเช้าตัวเกมจะซ่อมบำรุงฐานทัพนะครับผมแล้วก็ทำการเปิดเซิร์ฟอย่างเร็วที่สุดคือ6 โมงเย็นนั่นเองนะครับผมอาจจะมีเรทไป1 ทุ่มหรือ2 ทุ่ม
ทุ่มกันบ้างก็รอคอยติดตามหน้างานกันอีกทีในวันพฤหัสนี้กันนั่นเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดเซิร์ฟไปพร้อมกันในไลฟ์สดนั่นเองนะครับผมแต่สุดท้ายก็น่าจะมีคนถามเพิ่มเติมว่าพี่จะมีตู้เพิ่มเรททิ้งท้ายให้หรือเปล่าสำหรับโคโบรอบนี้ผมยังเปิดไม่ได้โซจิเลยก็บอกไว้เลยว่าในวันพรุ่งนี้วันพุธตอน 10 โมงเช้าคาดว่าจะมีตู้เพิ่มโอกาสพิเศษคู่เทพมาอีก1ตู้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวของเกียร์เนี่ยอาจจะมีเพิ่มโอกาสอีก1ตู้เช่นเดียวกันน้องอาจจะเป็นตู้น้ำคู่กับมือถือหรือค้อนมาก็ได้อีก1ตู้ส่งท้าย1วัน24ชั่วโมงสุดท้ายกันนั่นเองนะครับผมใครยังอยากได้ยังอยากเปิดก็ตัดสินใจให้ดีว่าทิ้งท้ายเนี่ยมันจะเกินหรือเปล่าถ้าคุณอยากวัดใจคิดว่าดวงดีลุยได้เลยนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆผู้เล่นทุกท่านจะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันได้ถูกนั่นเองนะครับผมอาจจะเป็นเดือนพักผ่อนของใครหลายๆคนหรืออาจจะเป็นเดือนที่ใช้จ่ายเยอะสำหรับใครหลายๆคนก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับผมและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย